Hello guys, I'm back for English time. The word for today is นุ่มหวานบ้านนุ้ยนะแต่ว่าเป็นของหวานนุ่มหวานในแบบนี้เราจะเรียกว่าบ้านนุ้ยนะ dessert เขียนอย่างสักทีดูปากคุณอิดออกเสียงให้เมื่อนะคะ dessert แต่ถ้าเป็นทะเลทรายเขียนต่างกันนะคะคำนั้นออกเสียงว่า desert so right now I'm at a cafe I'm at the cafe ดูปากคุณอิดค่ะ cafe enjoying a couple ไม่มีสองอันอะ iced measure iced I นะคะตัว I ตัว ce แล้วก็ตัว d ออกเสียงว่า iced measure pair with อันนี้ with a strawberry shortcake สักคำไหมคะ You wanna have a bite? Bye bye